สภาพแวดล้อมของช่องเราตอนนี้เหมือนแบบช่องเทคโนโลยีซัมติงที่จะมาขายของอะสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช anel พี่นัทบัตเตอร์นะคะวันนี้นัทจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยนั่นเองก็คือว่าพี่นัทคะถ้าเกิดหนูได้เข้ามหาลัยแล้วหรือว่าหนูได้เข้าไปเรียนที่มหาลัยแล้วเนี่ยหนูจะซื้ออะไรดีระหว่าง iPad หรือว่าโน้ตบุ๊กดีเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ iPad อะทรงพลานุภาพมากมีพลังมหาศาลเหลือเกินที่แบบสต้านทานโน้ตบุ๊กได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันคือนัทไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรสทั้ง2ด้านนะนัทเป็นแค่ยูเซอร์คนหนึ่งเท่านั้นเอาจริงๆนัทไม่สามารถบอกใครได้เลยว่าอันนี้ดีกว่าหรืออันนี้ดีกว่าเนื่องจากว่าแค่เราเรียนต่างกันอะแค่เราเรียนคนละคณะเรียนคนละสายวิชานัทว่ามันก็ทำให้คำตอบเราต่างกันได้นะมันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีราคาก็คิดมาอย่างหนักนั่นแหละว่าทำไมนัทถึงซื้อ2ตัวนี้ก่อนหลังอะไรยังไงเนาะคำตอบของนัททุกคนอาจจะคิดว่านัทอาจจะตอบว่า iPad 4เพราะเราทำ channel เกี่ยวกับการจดโน้ตวาดรูปใน iPad เยอะแต่นัทอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ใช่นะจ๊ะคำตอบที่อยากจะให้ทุกคนซื้อโน้ตบุ๊กเป็นเครื่องแรกไปเรียนที่มหาลัยที่นัทตอบอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ iPad ที่นัทใช้อยู่เป็น iPad ของปี 2018 นะคะธรรมดาไม่ใช่ตัวโปรเนาะมีขนาด 9.7 นิ้วความจุอยู่ที่128 กิกะไบต์นัทไม่อยากได้อันน้อยๆเพราะว่าเป็นคนที่จดเยอะเก็บเยอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคนั้นฉันเอาเยอะๆไปเลยดีกว่านัทอะไปซื้อมาที่ U-Store มันจะได้ราคานักศึกษาเป็นตัว iPad บวกกับ Apple Pencil มันจะอยู่ที่ 17,800 บาทแล้วก็ฟิล์มที่นัทติดนะคะทุกคนเป็นฟิล์มแบบด้านแบบกระจกเนาะของโฟกัสแล้วก็เคสที่นัทใช้สั่งมาจาก Shopee นะคะเดี๋ยวนัทจะทิ้งไว้ด้านล่างด้วยก็เดี๋ยวไปตามกันได้ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าiPad แบบเราจะเอา iPad ไปเรียนดีไหมเรื่องน้ำหนักดีกว่าค่ะ iPad กับโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยถ้าเวลาทุกคนแบกไปเรียนอะ iPad เบากว่าเยอะเลยนะคะนัทไม่เคยพก MacBook ไปเรียนเลยนะเอามาแบบเอาไปทำงานบ้างแล้วก็ทำงานอยู่ในห้องไม่ค่อยได้พกออกไปข้างนอกอะใช้อันนี้ทำด้วยน้ำหนักที่มันเบาขนาดเนี้ยแล้วก็ชีทเรียนทุกอย่างมันอยู่ในนี้ใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นคือคุณไปเรียนสมมุติว่าวันหนึ่งมีเรียน3 วิชาแต่คุณก็พกนี้ไปแค่อันเดียวไม่ต้องพกชีท3 ชีทอะส่วนต่อมาคือเรื่องของการเทคโน้ตแน่นอนว่าเทคโน้ตก็ต้องยกให้เจ้าตัวนี้เหมือนกันเห็นบางคนนะคะเขาเทคโน้ตใน MacBook เหมือนกันแบบพิมพ์สรุปอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวนัทเป็นคนที่พิมพ์ค่อนข้างช้าไม่เคยเทคโน้ตในคอมเลยก็จะมาเทคโน้ตในนี้แทนมากกว่าไฟล์เรียนอาจารย์ชอบเอาไปขึ้นใน Google Drive หรือว่าเอาไปขึ้นใน Facebook Page แล้วก็ให้เราไปดาวน์โหลดใส่ iPad ก็ได้หรือว่าจะเอาไปดาวน์โหลดปริ้นจดเองก็ได้อย่างนี้เหมือนกันก็สะดวกดีเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็ชอบทำแบบนั้นก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครที่อยากซื้อ iPad แทนตัวโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเขาก็มีคีย์บอร์ดให้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนโน้ตบุ๊กเคลื่อนที่เครื่องหนึ่งไปเลยแต่คือที่นัทบอกว่านัทอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจกับการซื้อโน้ตบุ๊กเป็นอย่างแรกก่อนเนื่องจากว่ามันเป็นความอุ่นใจข้างในมากกว่าสมมุติว่าคุณพิมพ์ Wordทำ Excel ทำ PowerPoint ทำ Photoshop อะไรเงี้ยค่ะคือด้วยความที่มันเป็นคอมเป็นโน้ตบุ๊กอยู่แล้วฟีเจอร์ที่อยู่ข้างใน Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันจะครบให้อยู่แล้วซึ่งถามว่า iPad มีไหมมันมี iPad มีแน่นอนแต่ว่าคือมันก็จะเอาฟังก์ชันสำคัญที่อยู่ในคอมเอามาใส่ไว้ในนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า iPad มีฟีเจอร์ทั้งหมดของ Photoshop อันเนี้ยนัดยอมเปลี่ยนซื้อ iPad แล้วไม่ต้องซื้อโน้ตบุ๊กแล้วคือบางทีถ้าเกิดเราทำงานไม่ได้สมมติเราซื้อ iPad ใช่ไหมแล้วเราทำงานไม่ได้มันไม่ได้มีปัญหาแค่ที่เราเพราะว่าเวลาเราเรียนมหาลัยมันจะต้องมีงานกลุ่มซึ่งงานกลุ่มค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดเราทำงานไม่ได้มันจะพานให้เราไม่สามารถทำงานพาร์ทเราที่ต้องทำในกลุ่มได้ทุกคนแล้วแบบเวลาเพื่อนมาทำงานไงเพื่อนก็จะแบกคอมโน้ตบุ๊กกันไปคนละเครื่องอยู่แล้วคนที่เรียนสายศิลป์เรียนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอการทำโปสเตอร์นับว่ามันจำเป็นมากเรื่องของความละเอียดเป็น iPad ถามว่าทำ Photoshop ตัดต่อวิดีโอได้ไหมได้แน่นอนทำได้หลายอย่างคล้ายกันเลยแต่ว่าฟีเจอร์ของมันบางอย่างที่แบบมีเฉพาะในคอมก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามีคอมเป็นเครื่องแรกในการเรียนน่าจะดีกว่า iPad เพราะว่า iPad ถ้าเราไม่มีเราก็จดในกระดาษก็ได้ถามว่ารัก iPad ไหมตอบว่ารักมากเลยนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดถามว่าเราจะซื้ออะไรก่อนต้องบอกว่าซื้อโน้ตบุ๊กก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงลำดับความสำคัญในการทำงานของเราให้ดีว่าเราจะใช้อะไรได้มากกว่าเป็น MacBook Pro 13 นิ้วของปี 2018 นะคะเป็นแบบ Touch Bar อันนี้นะซื้อมา250
8 กิกเป็นตัวเบสสุดของตัวทัชบาร์เลยแค่นี้ฉันก็สู้ราคาเขาไม่ไหวแล้วจะเธออย่างตอนแรกนะใช้เดลใช่ไหมแล้วก็มาซื้อ iPad ให้โน้ตบุ๊กเป็นฐานที่แข็งแรงของเราก่อนแล้วอันเนี้ยเป็นตัวเสริมเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นทุกคนจะรู้ว่านัดอะรัก iPad มากขนาดไหนก็คือว่าเราไม่ต้องพกชีทเรียนค่ะสามารถ import ไฟล์เรียนมาเป็น lecture ได้เลยแล้วก็จดลงไปได้เลยอีกทั้ง lecture ของเราเนี่ยก็ยังสามารถจดได้อย่างสวยงามแล้วก็ปากกาและไฮไลท์เนี่ยก็มีหลากหลายสีให้เลือกพูดถึงสติกเกอร์ค่ะน่ารักมากมีแหล่งให้โหลดมากมายแล้วก็สามารถเอามาแปะได้เลยอีกอย่างคือสามารถทำแพนเนอร์ของตัวเองก็ได้ด้วยทำให้เราไม่พลาดวันสำคัญแล้วก็ชีวิตเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะยังไม่พอด้านศิลป์ก็มีเหมือนกันเราสามารถทำ Photoshop ในนี้ก็ได้นะคะสามารถตัดขอบหรือย้ายยังไงก็ได้และยังวาดรูปเองก็ได้เพราะว่ามีปากกามากถึง100 หัวแล้วก็สีเนี่ยไม่จำกัดสีเลยเพราะฉะนั้นคุณจะวาดอะไรก็ได้สามารถทำ intro logo ใน iPad ก็ได้เหมือนกันเหมือน intro logo ของ Channel เรานั่นเองแล้วก็อย่างที่ทุกคนเคยดูคลิปเราไปแล้วก็คือทำแอนิเมชันได้ด้วยนะคะที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราต้องการเซ็นเอกสารหรือว่าถ่ายเอกสารเกี่ยวกับบัตรประชาชนหรืออะไรที่สำคัญแล้วต้องรีบส่งอะค่ะทุกคนคือเราแค่ถ่ายแล้วก็เอามาแปะใส่กระดาษแล้วก็เซ็นเป็นลายเซ็นเราว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็ส่งได้เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับทั้ง2ตัวนี้ก็สามารถถามทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะถ้าเกิดมันเป็นสเปคหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้เรื่องสเปคของคอมแต่ละรุ่นหรือว่า iPad แต่ละรุ่นมากเนาะนะแค่รู้เฉพาะด้านการทำงานสำหรับยูเซอร์คนหนึ่งเท่านั้นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย